ี่คน5 คนแกพาทุกคนเลยเธอจะบ้าแล้วนี่รู้ไหมนี่คือเกมพิศวาสที่ฉันจุลินลินบรรจงสร้างแม่หนูขอโทษนะขอโทษเรื่องอะไรแม่ว่าแกเมาแล้วนี่ของโปรดคุณฟิตาจิโอยิ้มหน่อยสิฉันรู้ว่าคุณชอบทำอะไรตามใจแต่เรื่องนี้ต้องให้ฉันอนุญาตทะเลาะกันตอนนี้เหรอเราตกลงกันแล้วว่าคุณจะเจอต่างๆได้เมื่อไหร่คุณพูดเองตัดสินใจเองทั้งนั้นคุณดูมีความสุขนะได้พักหัวใจนะโทษทีนะฉันลงประกาศหนังสือพิมพ์ไม่น่าจะมีคนมาดูบ้านคาดว่าเดือนหน้าคงขายได้อ๋อผมก็ได้บ้านใหม่แล้วสัปดาห์หน้าจะย้ายออกตังเดี๋ยวนะเขียนเบอร์โทรศัพท์ให้ว่างๆก็โทรมาคุยกับพ่อกับน้านะมากินซุปกันเร็วผมกลัวเปรี้ยวแล้วคุณเหลียงล่ะจะกินไหมคะกลัวเปรี้ยวหรือว่ากลัวเผ็ดล่ะตังมากินซุปกับพ่อมาไม่เปรี้ยวหรอกมาจะน่ามานี่ตังเอาไว้นะจะทำซุปไม่เปรี้ยวให้กินนะซุปของน้าซานิวกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวกลางคืนฉี่ราดอาปากสิอะไรอ่ะยาคุมไงอะไรนะคุณไม่อยากให้ฉันท้องก็ต้องกินยาคุมสิมากินน้ำซุปตามนะกินอะไรลงท้องไปแล้วอ่ะเธอจะบ้าเหรออย่างของฉันไม่สู้หรือไงฮะไม่เอาหน้าตามองอยู่นายคุณบอกว่าชอบเวลาที่ฉันทำเถื่อนเหมือนสัตว์ป่าไงฉันน่ะเป็นสัตว์ป่าฉันก็เลยชอบกัดชอบจูบชอบถึงเราจะทำให้บ้านกลายเป็นคอกสัตว์เปิดหน้าต่างเปิดผ้าม่านทุกคนเข้ามาก็ได้กลิ่นลาเม็กแล้วคุณรักฉันคุณไม่รักฉันคุณรักฉันคุณไม่รักฉันเฮ้ยทำไมผมหงอกเยอะจังคิดถึงเมียเก่าจนผมหงอกเลยใช่ไหมคุณรักฉันคุณไม่รักฉันเจ็บไหมไม่อาบน้ำเหรอพูดไปถึงไหนกันเนี่ยฉันกลัวคุณกลับไปหาเมียมีอะไรพรุ่งนี้ก็หย่าแล้วฉันเห็นสายตาเขาตอนมองคุณหลายครั้งฉันกลัวเขาจะแย่งคุณกลับอะสัตว์ป่าก็กลัวเป็นแฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวปากจะมันจะตายไปอะเดี๋ยวฉันต้องไปทำงานแล้วเดี๋ยวแล้วงานกลับมาคุณแกล้งทำเป็นว่ามีผู้หญิงใหม่ฉันจะแกล้งจะเป็นหึงดีไหมถ้าคุณเลี้ยงแต่งงานใหม่แล้วเด็กเข้ากับพ่อเลี้ยงไม่ได้เราสามารถขอตัวเด็กคืนได้ไหมเฮ้ยเจออะไรเนี่ยจิ๋วเว้ยฉันรู้คุณรักตังๆแต่ถ้าเขาแต่งงานกับคนผิดฉันไม่ได้ว่าคุณนะไอ้ดังบ้าพูดอะไรยะคุณตั้งใจพาเธอมาดูถูกฉันใช่ไหมเปล่าเออที่คนคนนี้พูดอาจจะไม่น่าฟังแต่ก็มีเหตุผลมากพวกคุณทั้งสองคนต้องการจะคุยกันก่อนไหมไม่จำเป็นไม่ครับไว้ฉันเปลี่ยนชื่อดีกว่าชื่อนี้ฟังทีไรปวดฉี่ฉันจะเป็นเพื่อนไม่เอาผัวแล้วเหรอคุณไม่เอาฉันเอานะฉันว่ากูตัดใจไม่ได้อะเธอรักเขาอย่างนี้เชียวคุณก็เหมือนกันแต่รักฉันไม่บริสุทธิ์เหมือนของคุณหรอกเพราะอะไรฉันหาที่พึ่งไม่ใช่แค่รักอย่างเดียวเหมือนกับคุณไม่ได้ว่าฉันยิ่งทำท่าคลั่งไคล้หาทางรั้งเขาเขาก็ยิ่งคิดถึงคุณ